ตะลุยกินย่านไชน่าทาวน์ใหญ่ที่สุดในอเมริกาตำเสียงหมื่นนุ่มมากๆค่ะดูสิคะเห็นไหมคะเลือกยากมากเลยค่ะทุกคนยิบขึ้นมานะคะโอ้มันจะแบบvery good สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมิ้นอยู่ที่ Canal Street Station ค่ะก็วันนี้นะคะจะพามาตะลุยกินย่านไชน่าทาวน์ซึ่งเป็นไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะคะอยู่ที่แมนฮัตตันในนิวยอร์กค่ะโอ้นี่ไม่ได้มาคนเดียวมีน้องแม็กเป็นไกด์อยู่ที่นี่นะคะทำรีเสิร์ชมาก็จะได้กินอาหารหลากหลายมากนะเป็นจีนจากหลายมณฑลมีทั้งแบบซีอานกวางตุ้งฮ่องกงซ่างไห่เฮ้ยนี่คือแบบท้องรอแล้วค่ะเดี๋ยวเราเดินไปหาน้องแม็กก่อนนะคะสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องแม็กครับ ที่นี่มีของกินเยอะมากเลยเป็นสวรรค์ของนักชิมแต่ว่าวันนี้จะพาไปกินร้านเด็ดๆประมาณ5 ร้าน 6 ร้าน 7 ร้าน โอ้สบายร้านแรกที่เราจะไปกินกันคือร้านอะไร คือชื่อร้านโจสตีมไรซ์โบนะครับ ฮะ นี่คือ Canal Street Market นะข้างในอย่างมันก็จะเป็นฟู้ดคอร์ทคล้ายๆกับรวมหลายร้านมาด้วยกันแล้วก็ร้านที่เราจะมากินก็คืออยู่ในนี้ โจสตีมไรซ์โรนี่เหรอ ใช่ ถึงแล้ว so which one is the most popular yeah okay so I go for the shrimp party then no thank you อันนี้ก็คือราคา 9.9 แล้วมาแล้วครับได้อาหารมาแล้วเรียบร้อยนะคะเขาห้ามกินข้างในเนาะใช่ไหม ใช่ ปกติกินข้างในได้ ปกติจะมีที่นั่งข้างในเป็นฟู้ดคอร์ทที่แบบรวมหลายๆร้านไว้ด้วยกัน อันนี้เป็นอะไรที่มินแบบเห็นแล้วคือแบบชอบมากคือต้องมากินที่นี่เขาเรียกว่าช่องฝันนะมันเป็นอาหารกินเล่นแบบฮ่องกงโอ้ยน่ากิน ได้ จัง โชว์นะ โอ้สวยจัง สวยงาม นี่แหละหิวข้าวอ่ะแม็กอย่าคืนน้ำลายสิลูกแป้งนุ่มแบบนุ่มมากๆค่ะดูสิคะดูความนุ่มของมันสิคะดูสิคะมีกุ้งแห้งด้วยกุ้งแห้งอร่อยนี่มันคืออาหารที่แบบเหมือนนอนอยู่ในบ้านแล้วก็แบบมีคนป้อนกินตอนเรานอนอยู่บนเตียงนุ่มๆอย่างนั้นนะนักกินเป้า กินซี่รออยู่ โอ้ย ดีมาก ร้านนี้มันเป็นร้านดังใช่ป่ะ ใช่เป็นร้านดัง มีกี่สาขาล่ะ นี่2 หรือ 3 สาขานี่แหละแล้วประเด็นคือแบบราคามันไม่แพง พี่ว่าเหมือนแบบข้อดีของไชน่าทาวน์คือน่าจะเป็นอาหารกลุ่มเปล่า ใช่ ใช่ไหม ถูกแล้วก็แบบหลากหลาย แล้วก็ถูกปากคนเอเชียอย่างเรา แล้วปกติเรากินอยู่นี่ปะ กินไชน่าทาวน์จะเป็นแบบจะแวะมาเดินเล่นแล้วก็หาอะไรกินแบบกรุบกริบนะ เดี๋ยวรอดูการกินกรุบกริบวันนี้แล้วกันว่ากรุบกริบจริงหรือเปล่าวันนี้รูปเราน่าสนใจมากก็คือเราจะมาที่ Canal Street Station ก่อน ถ้ามาไชน่าทาวน์ก็มักจะเริ่มจากCanal ซึ่งร้านโจก็คืออยู่ห่างจากสถานีมัน19 19คือใกล้มาก แล้วเดี๋ยวเราจะเดินวนเข้าไปในไชน่าทาวน์เนาะใช่ไหมไปสิ้นสุดที่ไหนอ่ะ ที่แถวแกรนด์สเตชัน อ๋อก็กินกันรวมสถานีกิน2 สถานีนั่นเองน้องแม็กกำลังเดินดูแผนที่นะคะส่วนมินก็คือเดินตามน้องอย่างเดียวนะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือมินอ่านมาเพราะว่าจริงๆไชน่าทาวน์ที่นี่นะคะคือจุดเริ่มต้นมาจากช่วงสมัยยุคตื่นทองที่น้องแม็กพูดนะก็คือคนจีนเนี่ยนะคะเขาก็จะเข้ามาในนี้มาหาทองมาหาโอกาสเป็นทาสสร้างทางรถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพองานมันเสร็จหมดปุ๊บเกิดการเหยียดคนจีนขึ้นมาเฉยรู้สึกว่าเดี๋ยวคนจีนมาแย่งงานอะไรเงี้ยคนจีนก็เลยหนีจากฝั่งตะวันตกนะคะแถวพวก LA เนี่ยข้ามมาที่ฝั่งตะวันออกคือแถวนิวยอร์กก็มาก่อร่างสร้างตัวอยู่ที่นี่นะคะโดยเริ่มจากแค่3ถนนเองก็คือมอสเพนแล้วก็มอสเพนแล้วก็อะไรนะแม็ก
โดยเยอะสามถนนนี้มาอยู่ด้วยกันนะคะโดยช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเป็นแนวแบบมีฝิ่นมีอะไรอย่างนี้เนาะใช่ไหมเป็นแบบชุมชนยากจนอะพูดอย่างนี้ดีกว่า ใช่คือเหมือนที่จริงเขาอะต้องครีเอทแบบคอมมูนิตี้ของเขาขึ้นมาเองเพราะว่าตอนนั้นเขาถูกกีดกันจากรัฐบาลจากกฎต่างๆอะไรอย่าง คือ เงี้ย ตอนนั้นแบบเป็นเหมือนชนชั้นล่างอะไรเงี้ยเขาก็เลยต้องสร้างแบบทุกอย่างขึ้นมาเอง เออ ทั้งแบบเรื่องเฮลท์แคร์เรื่องแบบงานที่แบบดูแลกันเองภายในคอมมูนิตี้ ก็เหมือนเป็นสังคมแยกออกมาเลยใช่ไหม ใช่ เขาบอกว่าช่วงนั้นมีท่องเที่ยวด้วยเป็นแบบคนมาดูโรงฝิ่นดูความยากจนของมนุษย์อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เป็นยังไง ก็คือหลังจากที่แบบทุกอย่างมันดี เอ ขึ้น อ เริ่มแบบเปิดทำธุรกิจเปิดร้านค้าร้านซักผ้า โดยเฉพาะร้านอาหารเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนที่ทำให้แบบเหมือนเป็นกระแสที่ใหญ่ในอเมริกา ว่าละถึงหรือยังเนี่ย ยังเดินต่อ หิวมากเรานึกว่าจะถึงแล้วหิว นี่ถึงแล้วนะร้านเนี่ยซีอาร์ฟู้ดเลยมั้ย อาหารที่อ่านเหรอ ใช่พี่ต้องชอบมากแน่ๆ โอ้ยนี่คือชอบมากเลยค่ะ สิ่งที่เห็นนะคะคือนั่งไม่ได้เลยนะคะนี่เหมือนครามซีเลยครามซีหรือเปล่า ตอนนี้หอมมากน้องแม่ก็คือนั่งตรงข้ามเหมือนเดิมสงสารเขาจังเลยนะคะ กว่าจะได้กิน หอมมากเลยนี่คือ3อย่างที่สั่งมานะคะมีแซนด์วิชเส้นเบียงเบียงแล้วก็มีเกี๊ยวเผ็ดอาหารชื่อดังมากของซีอาร์นะก็คือเส้นเบียงเบียงมันมาจากการทำเส้นด้วยมืออ่ะคือมินเคยไปดูเขาทำที่ออริจินอลนี่คือดึงไปได้แล้วก็แบบฟาดลงกับโต๊ะดังป้า เป็นแฮมปู ป้าโอ้นี่นะคะโอ้ยนั่นสิคะนี่ค่ะทุกคนเส้นอะมึงเละไปนิดนึงแต่รสชาตินี่คือถึงเครื่องมากๆอะค่ะเรียกได้ว่าไม่เผ็ดเท่าไหร่ ถ้าออริจินอลจะเผ็ดกว่านี้ เอ้ยน่าเหมือนกินแล้วเหมือนตายอะแต่ตายแล้วเป็นขึ้นสวรรค์นะเป็นสวรรค์แซ่บๆอะนี่คือเกี๊ยวนะคะเป็นเกี๊ยวหมูเขาบอกเป็นเกี๊ยวหมูคือพริกราดลงไปโอ้ยตายคนดูทางบ้านตอนนี้ก็คือ ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ใช่แบบนี้ถ้าถามนะว่ามันกินง่ายไม่เผ็ดถามว่าอร่อยไหมกลางๆแต่ก็ว่าไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขามีหลายสาขาแล้วเขาใหญ่โตอ่ะมันมีความเป็น commercialize แล้วเนาะหลายที่มันเป็นสาขามันก็ต้องทำให้ง่ายขึ้นเลยเนาะแล้วถ้าใครอยู่อเมริกาไม่ได้ไป CR เร็วๆนี้ก็มาลองกินได้เราจะลืมไม่ได้นะคะพี่ๆคะอยากกินน้ำลายเลยค่ะพวกนายเนื้ออร่อยเป็นพูพอกอ่ะหมูแบบหมูยุ่ยขนมปังแบบแน่นๆหน่อยอ่ะให้ลองนับกินมาดูนะครั นี่ดูความเส้น หนั นะ กคือแบบโอ้ my god เดี๋ยวมันยาวไปหรือเปล่า มันอะไรกันโอ้ยไงระหว่างที่เรากินกันอยู่นี้นั้นมินก็พูดแต่ว่ามินอยากไปกินเสี่ยวหลงเปามีร้านแถวเนี้ยจะเป็นร้านที่ชื่อว่าสร้างไห่นำมาจะมีเสี่ยวหลงเปานี่ก็เป็นเทคนิคเพราะเสี่ยวหลงเปามาจากไหนปักกิ่งสร้างไห่สิตอนนี้เรากำลังจะไปร้านที่ชื่อว่า ว่าคงnumber one อะไรวะ เขาบอกว่าเป็นฟาสต์ฟู้ดที่ดังมากเคยกินป่ะ เคยกินชอบกินมาก ความพิเศษของที่นี่คือ อร่อยแล้วก็ถูกมาก ถูกนี่คือเท่าไหร่ เริ่มต้นที่ประมาณ 4-5 เหรียญจนถึงแบบ11 เหรียญ อั แล้ น ว นั้น แต่ คือสแน็คก่อ ไม่ใช่สแน็คเป็นเมนเลยเป็นข้าว จริงเหรอ ก็คือสมมติเราไม่ค่อยหิวเราก็สั่งแบบกล่องเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ย กินแบบพอใช้คนไทย ใช่นี่ร้านที่เรากำลังจะมานะ นี่คือลาย ก็คือแถวต่อคิวนั่นเอ ใช่ ง แถวต่อคิวที่เขารอเพื่อจะไปซื้อในร้าน ร้านก็คือสีแดงๆนี่ปะ ใช่ใช่ไหมหน้าร้านมันเขียนว่า small rice เป็นอันเล็กอ๋45 เหรียญ อมันแบบเล็กๆเดี๋ยวเราสั่งเล็กมาอันหนึ่งเพื่อมาดูไซส์แล้วก็สั่งเนื้อแยก อันใหญ่
thank you ทั้งหมดอะค่ะ19 เหรียญน่ะกล่องใหญ่ 2 อันนึงเป็นเป็ดล้วนซึ่งเยอะมากเกิดที่เป็ดทั้งตัวหรือเปล่าอีกอันนึงเป็นเป็ดไก่หมูแล้วอีกอันนึงก็เป็นอันเล็ก small แบบเป็นหมู19 เหรียญเอง oh my god เราต้องไปกินที่ไหน เราต้องไปกินที่สวนตรงข้ามครับ โอเค โอเค นี่มันคืออย่างวะ Get a new one. Go back inside. Tell them. Tell them. ความน่ารักที่นี่ก็คือทำแก้วหล่นก็คือของใหม่ได้ เขาแบบน่ารักเนาะ เหมือนที่ประหลาดที่สุดคืออะไรรู้ปะ ทำไม ซื้อเราเกิดมาแล้วไม่ชอบเอาไปคืนได้อะ ใช่ คือที่นี่แบบว่าเป็นเขาคุ้มครองผู้บริโภคอ่ะ น่ารักอะเดินมากินดีกว่า เยอะอะ มีข้างในมานั่งอยู่ในสวนสาธารณะแล้วเรียบร้อย อันนี้นะ4 เหรียญเท่านั้นค่ะทุกคน แต่คือเมื่อกี้ใส่หมูคือพูนมาก โอ้พูดมากจริงๆ เนี่ย7 เหรียญน่ะบ้าหรือเปล่าอ่ะ มีหมูแดง มีไก่ แล้วก็มีแบบเป็ดคืออนเนี้ยไปฝากน้องเพชร อันนี้กินเอง อันนี้อีกอันหนึงของแม็กให้แม็กเอากลับบ้าน เป็นเป็ด1 ตัว อีกประมาณน่าจะวันเนี้ย7-8 เหรียญน่ะอ๋อบ้าหรือเปล่า เป็ด1 ใน 4 ตัวมาอยู่ในนี้แล้วอ่ะมีน่ากินแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะหมูแดงเขาไม่บอกเลยอ่ะ นี่คะลองนุ่มมากอ่ะอร่อยอ่ะโอ้โหดูดิคะโอ้โหโอ้โหอืม เป็นไง เป็ดอร่อยมาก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 อร่อยน้ำพะโล้คือดีมากอ่ะจำ10 ทุกหมื่นราคาดีอร่อยไซส์ใหญ่ดีทุกอย่างก็เดี๋ยวไปกินร้านต่อไปกันอันนี้กลับกินที่บ้าน เดี๋ยวเราจะไปกินร้านอะไรกันต่อ เดี๋ยวเราจะไปร้านไอศกรีมนะครับผมต้องเบรกด้วยของหวาน ก่อนที่เราจะไปไหนของขาวต่อไปกินกัน ไปกันครับ เดินอยู่ก็ดีๆก็เจอโควิดเทสติ้งแล้วก็คือนิวยอร์กไชนีสคูลอย่างนี้หรอ ที่ไหนก็มีแบบเป็นจุดตรวจโควิดได้บางทีก็เป็นรถบ้าง เป็นเต็นท์อยู่ๆก็มีป๊อปอัพขึ้นมาอะไรเงี้ย คือเขาตรวจกันง่ายๆอ ตรว ย่า จ งนี้ กั เลยเหรอ นง่ายมาก แล้วก็ยืนสวอปกันตรงนั้นอ่ะ ตอนทีวันเดียวก็รู้ผลแล้ว โอ้ เออ ตรวจโควิดที่นี่เสียเงินเท่าไหร่ ไม่ต้องเสียจ้า ตรวจฟรีจะตรวจขี่แค่ไหนก็ได้ China Town Ice Cream Factory เลือกยากมากเลยค่ะทุกคนชิมไอติมนะคะ ซึ่งจริงๆก็คือชิมไปเยอะมากแล้ว นี่คือรสดอนต๊อตหรือว่าทาร์ตไข่สีน่ากลัวมากเลยอะแบบมันก็โอ้โหเย็นแบบแบบมากๆนี่คือช็อกโกแลตกับคุกกี้อร่อยไอติมร้านเนี่ยดัง เพราะว่ารสชาติมันเยอะ แล้วก็รสชาติแปลกๆเยอะสนุกในการเลือกแบบมีรสนี้ด้วยหรอถ้าอยากสนุกอ่ะมาลองที่นี่ลองมาแปลกๆนี่ก็มาถึงร้านสร้างไห่21อยู่ระหว่างท็อปกีกับโวคอปซึ่งมันเป็น2 ร้านที่เก่าแก่มาก ใช่2 ร้านดัง แต่วันนี้เราจะมากินเจียวหลงเปากันเราจะไม่สนความ เก่าแก่ เห็นเขาบอกว่าเขาจะประกาศใช้ชื่อปกติ เขาตั้งเป้าไว้ว่าจุลายวันที่1อ่ะจะเปิดเมือง You guys can press the button when you're ready. thank you ได้มาแล้วนะคะ เสี่ยวหลงเปาร้านสร้างไห่21จริงๆเสี่ยวหลงเปาเนี่ยกำเนิดที่เซี่ยงไฮ้แต่ว่ามาดังด้วยไต้หวัน ก็คือติดไทฟงนั่นเองวิธีการกินนะคะก็คือต้องนี่ได้เรียบร้อยเป็นอย่างนี้เนี่ยต้องเปิดแบบว่า beauty walker นะคะดูนะคะน้ำซุปก็ทลายออกมาแล้ว มันต้องกัดนิดนึงแล้วก็ดูดเนาะ ไม่หวานไม่รอแล้ว โหน้ำซุปข้างในหวานมาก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  โอ้โห แป้งนุ่มซุปหวาน
ที่นี่ไม่ให้ขิงจริงๆมินชอบกินกับขิงด้วย ถ้ามีขิงจะเด็ดมาก ซุปมันดีมากเลยนะซุปมันดี เขามีซีอิ๊วมาให้วิธีการคีบนะคะคีบขึ้นมานะคะโอ้โหมันจะแบบโอ้น้ำซุปน้ำร้อนอ่า นี่อย่างนี้แล้วก็ต้องกัดนิดนึงคือเขาทำไงรู้ป่ะเขาเอาเจลลี่ซุปอะใส่เข้าไปกับหมูพอไปนึ่งเจลลี่มันก็ ออกมา ละลายเป็นเจนนี่แบล็คพิงค์นั่นก็คือ ใช่ มุกนี้ไม่ควรเล่น ไม่ควรเล่น very good อร่อยชอบอ่ะนี่คือทริปกินไชน่าทาวน์ของมินในวันนี้นะคะก็ขอบคุณน้องแม็กมากที่มาเดินพานำทางตลอดแล้วก็ช่วยมินกินช่วยหาข้อมูลนะก็ถ้าใครสนใจมานิวยอร์กก็ติดต่อได้ที่ไหน สามารถตามได้ที่เพจเพื่อนพาเที่ยวนิวยอร์กนะครับผม ก็ติดต่อมาได้เลยเนาะ ใช่ใช่ น้องเขาจะเป็นเพื่อนพาเที่ยวค่ะทุกคน ไม่ครับพี่ดีแน่นอน ก็สนุกมากวันนี้คืออาหารอร่อยมากๆนะ แล้วก็รู้สึกว่าราคาไม่แพงมาก คือร้านที่มินแบบกรี๊ดแล้วก็อยากให้ทุกคนได้กินก็คือร้านแรกโจสตีมไรซ์โรคือแบบนุ่ม โอ้ my god แล้วก็ร้านที่เธอชอบอ่ะ ร้าน number one ว่ามัน Number ดีมาก one number one จริงๆ คือไม่รู้จะติอะไร คือเยอะมากอร่อยมากห รา มู คา แด ถูก งแบบเป็ดคือแบบโอ้ ดี my god ฟินคือทุกอย่างก็ทำมาดีมาก แล้วก็ราคา ใช่ ถูกมาก อันนึงที่มินชอบมากก็คือเค้กซึ่ง เค้ก หมดแล้ว อยากให้ได้ลองมาชิมนะคะแต่จริงๆในย่านนี้ก็มีร้านอาหารอีกเยอะแยะก็ ใช่ ลองมาแล้วก็มาลองเดินกินดูเนาะมานิวยอร์กถ้าไม่กินก็คือมาไม่ถึงนิวยอร์ก ก็ขอบคุณน้องนันจ้าเดี๋ยวไปกินต่อแล้วนะเราส่งจุ๊บเราหนึ่งสองสาม